สวัสดีครับกับผมนายสารโรจน์ตั้งปรัชญาวุฒินะครับวันนี้ผมจะมาวิจารณ์บทความเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ปี 2559 คลิปที่ 1 ของกลุ่มอันนะครับร่างพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2559 หรือร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์เป็นหนึ่งในชุดกฎหมายความมั่นคงดิจิตอลที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบไปแล้วและกำลังนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.นะครับเมื่อต้นปี 2558 คณะรัฐมนตรีเคยอนุมัติหลักการกฎหมายชุดนี้ก่อนมีกระแสคัดค้านอย่างมากบนโลกออนไลน์จนกระทั่งวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและกฎหมายเคยเปิดเผยว่าภายหลังการหารือร่วมมือกับตัวแทนองค์กรสื่อผู้ค้าอีคอมเมิร์ซผู้ผลิตสื่อออนไลน์และนักวิชาการทางด้านกฎหมายผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงออกและชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนของชุดกฎหมายดังกล่าวที่ต้องพิจารณาแก้ไขโดยด่วนร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์เป็นหนึ่งในฉบับที่โดดเด่นในชุดกฎหมายความมั่นคงดิจิตอลซึ่งสาเหตุของการเสนอแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 ฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีปัญหาการบังคับใช้หลายประเด็นเช่นถูกใช้กับความผิดด้านความมั่นคงมากกว่าความผิดเกี่ยวกับการเจาะระบบกำหนดความรับผิดชอบของผู้ใช้บริการไว้กว้างเกินไปทำให้เกิดบรรยากาศการเซ็นเซอร์ตัวเองการตีความมาตรา 14/1 เพื่อใช้การหมิ่นประมาทออนไลน์ซึ่งผิดเจตนารมณ์ทำให้ตลอด 9 ปีในการบังคับใช้พรบคอมพิวเตอร์พบว่ากฎหมายนี้ส่งผลกระทบต่อการใช้เสรีภาพการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์อย่างมากในขณะเดียวกันทางฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ยังพบปัญหาว่าพรบคอมพิวเตอร์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันให้อำนาจเจ้าหน้าที่น้อยเกินไปไม่เพียงพอต่อการดำเนินการติดตามจับกุมผู้กระทำผิดบนโลกอินเทอร์เน็ตและควบคุมการเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นอันตรายต่อสังคมหลังผ่านมากกว่า 1 ปีชุดกฎหมายมั่นคงดิจิตอลถูกสำนักงานคณะกรรมทฤษฎีการแก้ไขปรับปรุงเสร็จไปทีละฉบับและทยอยส่งกลับมาให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในครั้งสุดท้ายเพื่อส่งให้สนช.ทำไปพิจารณาประกาศใช้กฎหมายซึ่งแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ในฉบับหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบมีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้แก้มาตรา 14/1 ไม่มุ่งเอาผิดการหมิ่นประมาทและเมื่อยังคุมเครือเปิดช่องตีความได้พรบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 250 มาตรา 14/1 มีวัตถุประสงค์มุ่งเอาผิดการทำเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกลวงผู้บริโภคให้เข้ามาทำธุรกิจต่างๆเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นเว็บไซต์จริงๆหรือที่เรียกว่า phishing แต่เนื่องจากกฎหมายเดิมเขียนเอาไว้ว่าผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งคอมพิวเตอร์ปลอมหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประกาศที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นประชาชนทำให้มาตรานี้ถูกตีความใช้ลงโทษการโพสต์หรือข้อความในลักษณะหมิ่นประมาทบุคคลอื่นหรือการทำใส่ความบนโลกออนไลน์ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตเป็นการใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์และส่งผลสร้างความกลัวที่จะแสดงความคิดเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมากร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่เผยแพร่ในปี 2558 เคยเสนอแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเขียนมาตรา 4/1 ใหม่เป็นผู้ใดทำโดยธุรกิจนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นอันเป็นเท็จให้ได้ไปซึ่งเสียทรัพย์หรือข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนสำคัญที่เขียนเข้ามาใหม่คือการโพสต์ข้อมูลมีเจตนาเพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์หรือข้อมูลบุคคลทำให้ชัดเจนว่าเป็นการเอาผิดฟิชชิงและการหมิ่นประมาทบนโลกออนไลน์ก็จะไม่ผิดกฎหมายดังต่อไปนี้แต่ตามร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่ครม.มีมติเห็นชอบล่าสุดเขียนมาตรา 4/1 หมายว่า
ผู้ใดโดยธุรกิจหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือบางส่วนหรือคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยการที่น่าเกิดความเสียหายแก่ประชาชนส่วนที่เปลี่ยนแปลงลงไปในฉบับนี้คือกำหนดให้ชัดเจนว่าผู้กระทำต้องมีเจตนาโดยทุจริตหรือหลอกลวงซึ่งคำว่าโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาหมายความว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเห็นได้ว่าผู้ร่างต้องการแก้ไขให้ชัดเจนมากกว่ามาตรา 14/1 มีวัตถุประสงค์ใช้เอาผิดในการกระทำที่มุ่งต่อประโยชน์ทางทรัพย์สินไม่ใช่แสดงความคิดเห็นออนไลน์และการกระทำที่เป็นความผิดมาตรา 14/1 จะมีพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายแก่ประชาชนหรือกระทบประโยชน์สาธารณะซึ่งต่างจากมาตรา 4/1 เดิมซึ่งการกระทำที่สร้างความเสียหายต่อบุคคลหนึ่งเป็นความผิดได้อย่างไรก็ดีเพิ่มความผิดโพสต์ข้อมูลที่กระทำผิดความปลอดภัยทางสาธารณะและความมั่นคงทางเศรษฐกิจจากเดิมพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 2 เอาผิดกระทำนำข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จลักษณะคือน่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงประเทศและน่าจะก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้เพิ่มข้อความขึ้นมาโดยเอาผิดกับการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จลักษณะคือ 1. น่าจะเกิดให้ความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ 2. น่าจะเกิดความเสียหายมั่นคงกับปลอดภัยของภัยสาธารณะ 3. เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงในเศรษฐกิจประเทศและ 4. น่าจะเกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนความปลอดภัยสาธารณะและความมั่นคงของเศรษฐกิจเป็นคำที่มีความหมายกว้างและเป็นคำที่ไม่ค่อยใช้เงื่อนไขกำหนดการกระทำเป็นความผิดและกำหนดลงโทษยังไม่มีคำนิยามที่ชัดเจนอยู่ในกฎหมายฉบับใดมาก่อนการนำคำที่มีความหมายมาบัญญัติเป็นข้อห้ามลักษณะนี้อาจจะเป็นการใช้ถ้อยคำสอดคล้องกับวัตถุประสงค์คุ้มครองและความมั่นคงระบบไซเบอร์และพัฒนาเศรษฐกิจดิจิตอลซึ่งเป็นนโยบายรวมของผลักดันกฎหมายยุคมั่นคงดิจิตอลทั้งระบบจึงต้องรอดูร่างกฎหมายฉบับอื่นๆในชุดกฎหมายนี้จะเผยแพร่ตามมาอีกด้วยว่ามีกฎหมายฉบับใดให้ความนิยามสองคำนี้ไว้หรือไม่แอดมินที่ยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจรับผิดเท่าคนโพสต์เพิ่มขั้นตอนการแจ้งเตือนให้ทำตามแล้วพ้นผิดมาตรา 15 ของพรบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550ประเด็นความผิดรับผิดชอบของผู้ใช้บริการเป็นปัญหาใหม่เพราะกฎหมายเดิมกำหนดไว้ว่าผู้ที่ให้บริการที่จงใจสนับสนุนหรือยินยอมให้มีการกระทำความผิดขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์ที่ดูแลอยู่ต้องรับโทษเท่ากับผู้กระทำผิดซึ่งเป็นการสร้างภาระทางกฎหมายให้ผู้ดูแลเว็บไซต์เป็นอย่างมากซึ่งช่วงหลังปีที่ผ่านมาเว็บไซต์หลายแห่งจึงยกเลิกบริการพื้นที่แสดงความคิดเห็นอย่างเช่นเว็บบอร์ดหรือการคอมเมนต์ท้ายข่าวและต้องคอยเซ็นเซอร์นี้หาบนโลกออนไลน์ได้โดยการลบข้อความที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่ากฎผิดกฎหมายหรือไม่เพื่อความปลอดภัยของตนเองในร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับล่าสุดมาตรา 20 วงเล็บ 3 จึงกำหนดให้เจ้าหน้าที่งานตามพรบคอมพิวเตอร์สามารถขอหมายศาลให้บล็อกเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายอื่นได้ด้วยเมื่อเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายนั้นขอร้องมาเช่นเมื่อตำรวจในท้องที่ร้องขอให้ปิดเว็บไซต์และเล่นการพนันเมื่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร้องขอให้ปิดเว็บไซต์ขายยาโดยไม่รับอนุญาตหรือกรมทรัพย์สินทางปัญญาร้องขอให้ปิดเว็บไซต์ที่ขายของละเมิดลิขสิทธิ์เป็นต้นนอกจากนี้ร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้ยังมีมาตรา 20 วงเล็บ 4 ที่ประกาศให้เจ้าหน้าที่ดำเนินงานปิดกั้นเว็บไซต์ที่เนื้อหาไม่ผิดกฎหมายเลยก็ได้ถ้าเห็นได้ว่าเนื้อหาของเว็บไซต์ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนโดยมาตรา 20 วงเล็บ 4 กำหนดให้รัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเป็นหน่วยงานใหม่มีกรรมการ 5 คนโดย 2 ใน 5 คนต้องเป็นตัวแทนภาคเอกชนหากคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลลงมติเป็นเอกฉันท์
ให้ปิดกั้นเนื้อหาที่ขัดแย้งต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเจ้าพนักงานก็ดำเนินการขออนุมัติ 3. ให้บล็อกเว็บไซต์ที่มีเนื้อหานั้นได้นอกจากที่กล่าวมาร่างแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้ยังเป็นประเด็นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเช่นการขยายเวลาที่ให้ผู้บริการมีหน้าที่เก็บข้อมูลในการใช้คอมพิวเตอร์ในกรณีจำเป็นจากไม่เกิน1 ปีเป็น2 ปีการมีเงินเพิ่มพิเศษให้สำหรับเจ้าหน้าที่พนักงานตามพรบคอมพิวเตอร์การเอาผิดการเผยแพร่การตัดต่อของผู้ที่เสียชีวิตแล้วการลงโทษเพิ่มคือสแปมโดยไม่เปิดโอกาสให้บอกเลิกรวมทั้งการเพิ่มประโยชน์ของการเพิ่มโทษการเจาะระบบหรือการทำลายระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐด้วย